นี่ชาเลนจ์ตัวเองขั้นสุดแล้ววันถัดมาวันนี้ no filter challenge กันต่อจ้าแต่วันนี้อยากแต่งแบบเบาๆเบามากๆนี่อันนี้ไปเจออันนี้มาขนตาปลอม Bare and Breeze ก็เพิ่งลองเอามาติดครั้งแรกเหมือนกันดูดิครั้งแรกไม่ติดจ้าพลาดแล้วต้องดึงออกใหม่แล้วก็ติดใหม่นะจ๊ะสวยเหมือนกันนะมันทำง่ายด้วยนี่แล้วก็ให้ดูว่าอีกข้างหนึ่งที่เราใช้คือเบอร์ 03 My Lash Art Better เป็นแม่เหล็กนะขนตาแม่ทาก็ไม่แพงแล้วก็แต่งหน้ากันต่อใกล้เสร็จแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่อยากแต่งเยอะแต่งง่ายๆชิลๆเสร็จแล้วจ้ะนี่แล้วก็เซ็ตผมหน่อยนึงเป็นไงวันนี้ลุคแบบเบาๆสบายๆใครมีเทคนิคดีๆคอมเมนต์บอกได้นะคะ